นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องบทกวีของปีแสนนะครับ Be My Favorite EP ที่8นะครับผมเรื่องราวนะครับผมกำลังสนุกสนานนะครับผมเพราะ EP ก่อนเนี่ยพอเขาไปอยู่ในอนาคตแล้วเรื่องราวมันกลับตลปัดมันไม่เหมือนที่เขาคิดไว้เลยนะครับผมแต่สิ่งเดียวที่ยังอยู่กับเขานั่นคือใครครับผมปีแสงฉะนั้นเขาน่าจะให้โอกาสปีแสงนะครับผมกลับมาเจอกันแล้วก็ก่อนจบเนี่ยเขามีการมาจูบกันด้วยนะครับผมมีความรู้สึกดีให้ต่อกันด้วยแล้วเดี๋ยวเขาคงจะย้อนเวลากลับไปแหละแล้วลองกลับไปคบปีแสงดูว่าลองดูซิถ้าคบปีแสงจะเป็นยังไงEP นี้รอเลยคิดว่า EP นี้ต้องแบบตัวแตกหวานหยดย้อยเตรียมยาดมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเผื่อต้องดมระหว่างดูโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับบทกวีของปีแสงนะครับผม Be My Favorite EP ที่8นะครับก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV นะครับผมแล้วก็ภาพดีทีวีสุที่อนุญาตเรชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบทกวีของปีแสง EP ที่8เพลง You Are So Beautiful กับบทกวีให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้พ่อกูยังตายอยู่แล้วแพรก็ยังแต่งงานอยู่นัดมึงมองไม่เห็นสภาพตอนนี้มึงจริงๆเหรอวะสรุปปีแสงมันหายไปไหนวะที่มึงจะให้มันเจ็บกับมึงไปอีกนานแค่ไหนวะอยากให้ฉันต้องเจ็บเท่าไรเอาไว้นะฉันมีการย้อนมาขยี้อีกรอบด้วยนะจ๊ะเอาสิไม่ธรรมดาชอบจบแบบห้วนๆเขานี่ก็เลยกลับมาขยี้อีกรอบนึงก็จะเปิดบอกสิฉันต้องทำเท่าไรแต่สิ่งเดียวที่จะไม่ทำไม่ได้คือให้ฉันหยุดรักเธอสิ่งเดียวที่จะไม่ทำไม่ได้คือให้ฉันหยุดรักเธอเขารักเราขนาดนี้จะนอนไหม10 ปีเขาก็ยังรอเราได้เลย
แล้วก็ตัดจบจ้ะไม่ใช่ เมื่อไหร่มันจะเลิกทำแบบนี้วะ มันเหมือนให้ความหวังอยู่เรื่อยๆซ้ำๆเนาะ ไปแสง มึงอย่าตามมา มึงตามกูรอบเนี้ยกูหายไปจากชีวิตมึงจริงแน่ แล้วถ้ากูรออยู่ตรงนี้อะมึงจะกลับมาใช่ปะ คิดเล่นดีอ่ะชอบ ครับ ก็จริงตามที่ข่าวออกมาเลยครับ ตอนนี้ผมกับแพรเราแยกทางกันแล้วครับ ถามว่าเสียดายไหมก็มีบ้างครับ แต่ว่าเราทั้งคู่ตกลงกันแล้วครับ ว่าเราจะ move on ต่อครับ แล้วที่มีกระแสว่าเราเลิกกันเพราะว่าเราค้นพบตัวเองเนี่ย อันเนี้ยจริงหรือไม่จริงคะ ยังไงนะครับ ก็น้องกวีอ่ะมีรูปหลุดอยู่กับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งบ่อยๆ ตัวติดกันมาก ก็เลยมีคนลือกันว่าแอบมีซัมติงอะไรกัน อันเนี้ยยังไงคะ ถ้าในอ กู ดี ขอ ต โทษ ช่วงก่อนหน้านี้มีการแบบว่าเรื่องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้ มึ น งจะขอโทษทำไม ไม่ใช่ความผิดมึงซะหน่อย แต่มึงไม่ได้เผลอพูด เรื่องกูให้ใครฟังใช่ไหมวะ คืออะไรวะ นี่มึงไม่ไว้ใจกูอ่ะ เปล่าเว้ย กูก็ไม่รู้อ่ะ เวลามึงไปเที่ยวแล้วมึงเมาอ่ะ มึงไปเผลอพูดอะไรกับกลุ่มเพื่อนที่มึงคบด้วยอยู่หรือเปล่าอ่ะ กูไม่เคยพูดอะไรกับใคร ก็ช่างมันเถอะ คือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าอยู่ด้วยกันเลยข้างนอกอ่ะ เป็นสาเห กู ตุ ขี้เกียจ ที่ มาตอบคำถามว่ะ หายตัวออกไปนี่เอง แม่งแทนที่จะสนใจผลงานกู มายุ่งอะไรกับกูก็ไม่รู้เหมือนโดนคุกคามเลยว่ะ สาเหตุที่เขาต้องออกมาอยู่ที่ทะเลคนเดียวนี่เอง สงสารนะสงสารพี่แสงอันนี้ภาพมันเพิ่งย้อนกลับมาเพิ่งนึกออก โอ้ยพอกลับไปจูบเขารอบนี้มันแบบมันคือการทำลายเขาอะ ตื่นมาผมไม่ยุ่งยังหล่ออยู่เลยอะอะไรเนี่ย
แล้ววันนี้น้องบทกวีนักร้องขวัญใจของดิฉันก็มาเยือนอีกแล้วค่ะหลังจากที่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทุกชาร์ต เดี๋ยวต้องย้อนเวลากลับไป เพื่อแก้ทุกอย่างให้มันถูกต้อง ฟังจนเรียกว่าอะไรคะ อืม ขอโทษนะ ที่ทิ้งมึงไว้แบบนั้นน่ะ กูผิดเองแหละ กูดราม่าไปหน่อย มึงไม่ต้องรู้สึกผิดนะ ใช้ชีวิตของมึงไปเถอะ ออกเพลงใหม่ให้กูฟัง ไปออกรายการนั่นนี่ให้กูดู เอาเป็นว่า ยังไงกูก็ยังยืนมองมึงอยู่สุดที่บนโลกใบนี้แหละ มันเป็น ไม่ต้องห่วงกูนะ รักที่บริสุทธิ์มากอ่ะ แล้วมีเงินหนีไปประเทศอื่นด้วยไงปัญหา ไหนมึงบอกกูว่าถ้ากูไม่ตามมึง มึงจะกลับมาไง ขอโทษนะครับ ชีวิตผมดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ว่ามันดีพอแล้วหรือยัง ทั้งที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่คนที่น่าจะภูมิใจกับผมมากที่สุดก็ไม่อยู่แล้ว ทั้งที่เคยสมหวังกับความรัก แต่สุดท้ายก็รักษาไว้ไม่ได้ มีคนล้อมหน้าล้อมหลังมากมาย แต่ผมก็ยังโดดเดี่ยวอยู่เหมือนเดิม น่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วแหละรอบเนี้ย อุ๊ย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 ปีแสง นี่มึงเป็นไรปะเนี่ย กูเห็นมึงนั่งเหม่อมึงโอเคไหมเนี่ย เรายังไม่แตกเลยนะ ยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าร้องไห้อยู่ดีก็จะร้องไห้ ก็คิดว่ากูจะไม่ได้เจอมึงอีกแล้วอะ อ่ะ อะไรของมึงเนี่ย ท
างโรงพยาบาลพยายามโทรติดต่อมึงแต่ติดต่อไม่ได้ที่มึงร้องไห้เนี่ยมึงรู้เรื่องแล้วใช่ไหม เดี๋ยวบอกกันนะว่าผ่าตัดไม่สำเร็จหรือว่าเดี๋ยว หัวใจเต้นผิดจังหวะ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้หลังการผ่าตัด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต เสียใจด้วยนะโกบิ ไม่เป็นไรครับ คุณลุงทำเต็มที่นะครับ แล้วฉากที่คุยกับพ่อที่เตียงโรงพยาบาลมันคือฉากไหนเนี่ยยังไม่เห็นฉากนั้นเลยอะ อีก2 วันน่ะ ตอนแม่ไปดูงานน่ะแม่จะซื้อบ้านไว้เลย เพิ่งบอกผมว่ายังมีเวลาคิด แต่แม่ก็จะรีบซื้อบ้านด้วยนะ ก็มันเป็นบ้านของเพื่อนแม่ เขากำลังเดือดร้อนเขาอยากจะขาย ทีตอนแม่เลิกกับพ่อนะผมจำได้ว่าแม่สู้สุดฤทธิ์เลยนะที่จะพาผมกลับมาอยู่ที่เนี่ยแล้วทำไมอยากจะให้ผมกลับไปอยู่ใกล้พ่ออีกแล้วอะเพราะผมเป็นเกย์เหรอ เพราะว่าแม่คิดว่าลูกอยู่ที่นั่นน่ะ ดีกว่าอยู่ที่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกก็มีสัญชาติอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ทำไม แม่จะได้ไม่ต้องทนเห็นวิถีชีวิตของผม ที่มันอาจจะรำคาญตาแม่เหรอ ฉันไม่ได้รังเกียจอะไรในตัวแก ฉันกำลังทำหน้าที่แม่ ที่สนับสนุนสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแก อย่างน้อยถ้าแกไปอยู่ที่นู่น แกก็ยังมีสิทธิ์เท่ากับคนปกติ โอ้โห แกอยากจะสร้างครอบครัว หรืออยากจะแต่งงาน นี่แม่ทองถึงกฎหมายเท่าเทียมเลยนะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่แกต้องการหรอกเหรอ ถ้าถามผมตอนเนี้ยคำตอบก็คือไม่ ผมจะอยู่ที่นี่ เพราะอะไร เพราะกวิ แม่ก็ตรงเกิน ปีแสง ลูกยังมีโอกาส รักคนอีกเยอะ ลูกจะยอมทิ้งอนาคตของลูก เพื่อคนคนเดียวเหรอ แพ้ อ้าวกวิโอเคแล้วใช่ไหม เราโอเค แพ้ยินดีด้วยนะ ที่ได้ตำแหน่งตัวแทน อืมแล้วเย็นนี้กวิว่างไหม คือเราอยากชวนไปกินข้าวอะ ว่างดิ เย่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเลือกร้านได้อะเรารีบบอกกวิเลยนะ ได้เลย แล้วนี่มึงจะกลับไปเรียนวันไหน ก็คงอาทิตย์หน้าแหละ ขอจัดการเก็บข้าวของพ่อให้เรียบร้อยก่อนนะ งั้นมึงจะให้กูอยู่เป็นเพื่อนไหม อย่าเลยมึงกลับไปเรียนเถอะ กูขอใช้เวลาคิดอะไรคนเดียวสักหน่อย แต่ว่า ถ้ามึงอยากจะช่วยกูจริง บันทึกตัวเองเขียนให้เขาอ่านเหรอ
กูอยากให้มึงอ่านสิ่งนี้ แล้วกูอยากให้มึงเชื่อใจกูนะว่า ทุกอย่างที่เขียนอยู่ในนี้ ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวไปกลับไปเราค่อยคุยกัน มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยอะนี่คือเชื่อใจปีแสงมาก มึงอ่านแล้วใช่ไหม ใช่ แต่กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่ามันคือนิยายที่มึงแต่งหรือว่า ยังไงวะ กูรู้ว่ามันคงจะเชื่อยากอะแล้วมึงก็อาจจะคิดว่า กูไม่ปกติอะไรเงี้ย แต่กูแค่อยากจะบอกความจริงของกูให้มึงรู้ ว่าที่ผ่านมาชีวิตกูไปเจออะไรมาบ้าง ตั้งแต่ใช้ชีวิตไปจนอายุ30ตั้งแต่เรื่องที่กูย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง คือไดอารี่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ชีวิตกู แต่รวมไปถึงชีวิตของคนอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะมึง มึงไม่เชื่อสินะ มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า หรืออาจจะคิดว่ากูป่วย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เปล่าเว้ย แต่กู มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ไงวะ แล้วมึงไม่รู้สึกบ้างเหรอ ว่าทำไมอยู่ๆชีวิตมึงถึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่มึงไม่เคยคิดมาก่อน แล้วสาเหตุการเปลี่ยนแปลงก็มาจากกูเนี่ยแหละ ถ้ามึงพูดอย่างนั้นอ่ะ มันก็ใช่เว้ย แต่กูเนี่ยนะแต่งงานกับแพร แล้วไปมาแพรก็ไปแต่งงานกับน็อตเนี่ยนะ หลังจากมึงเรียนจบ มึงจะทะเลาะกับแม่แรงมาก เพราะว่าแม่อยากให้มึงย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อันเนี้ยไม่ได้บอกนะ แต่ว่ามึงยืนยันที่จะไม่ไป ตอนเนี้ย มีแค่มึงกับแม่เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แล้วกูรู้ได้ไงอะโอเค มึงไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเว้ย คิดซะว่ามันเป็นแค่ เรื่องไร้สาระที่กูเขียนขึ้นมาแล้วกัน มึงก็ ลืมมันไปเถอะ โอเค กูเชื่อ แล้วไงต่อ ถ้ามันเป็นความจริงอ่ะ มึงอยากจะบอกอะไรกูวะ เออ ถ้ามึงเชื่อในสิ่งที่กูเขียน มึงเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราเริ่มต้นทุกอย่างจากความไม่ถูกต้อง ในอนาคตข้างหน้าจะไม่มีใครมีความสุขเลยเว้ย โดยเฉพาะมึง แล้วกูไม่อยากให้มึงต้องมาเจ็บปวดเพราะกูอีกแล้วอ่ะ ก็กูบอกมึงแล้วไง ไม่ต้องแคร์อะไรกูก็ได้ กูจะแก้ไขทุกๆอย่างให้มันถูกต้องว่ะ เพราะฉะนั้นกูขอร้อง ขอให้มึงเชื่อกู แล้วทำตามที่กูบอกได้ไหม แล้วมึงอยากจะให้กูทำอะไรอะ เอาละตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยแหละ คือ ไม่ใช่แค่เขาไม่มีความสุข เธอก็ไม่มีความสุข คือกู กูแค่กูอยากที่ โอ จะ เค กูเข้าใจละ มึงไม่สบายใจที่มีกูอยู่ใกล้ๆ มึงกลัวแพ้เข้าใจผิด แล้วมึงก็กลัวมีปัญหากับแพ้ใช่ปะงั้นมึงไม่ต้องห่วง สบายใจได้เลย เอาแพงอะไรมาอีกแน่เลยอะ คืนนี้1 ทุ่มเจอกันที่นี่นะ
ปีแสง ก็อยากช้าอยู่นั่นแหละ พี่ฝากเก็บของที่ออฟฟิศด้วยนะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยทั้งหมดที่พี่บอกนะ อย่าลืมนะ แล้วก็พี่คิดว่าพี่ไม่เข้าออฟฟิศแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินเลย ที่นี้ไฟล์กี่โมงนะ4 ทุ่มนะ โอเค4 ทุ่มเจอกันแถวนั้นนะจ้ะจ้ะ นี่แม่จะบินคืนนี้เลยเหรอ ใช่จ้ะ จะไปด้วยกันไหม ทำไมกลับเร็วจังเลยลูก หนูเอาของมาเก็บอะค่ะ คืนนี้พ่อกินข้าวคนเดียวได้นะคะ ก็ได้สิทำไมถึงถามพ่อแบบนั้นล่ะ เพราะว่า หนูจะขอพ่อออกไปกินข้าวข้างนอกกับกวิเองค่ะ แพรลูกลืมอะไรไปหรือเปล่า วันนี้แม่เขามีงานแสดงที่แกลเลอรี่นะ หนูเคยบอกกับพ่อว่าหนูจะไปไม่ใช่เหรอ ทุกอย่างมันประจวบเหมาะพอดี น้องเต่ามากเลยอ่ะ แพ้ ไม่เป็นไร เราเข้าใจ เฮ้ย ไม่ต้องขอโทษหรอก โอเค Cry for all for pride อยากบอกกับสังคมนะคะว่า จงมองคนให้เป็นคน เวลาที่เรากรีดเลือดออกมา ทุกคนล้วนเป็นสีแดงเหมือนกัน ไม่มีคนเพศหลากหลายคนไหน ที่กรีดเลือดออกมาแล้ว เป็นสีม่วงหรือสีชมพู แต่ความเป็นคนของเรานั้น กลับถูกเลือกปฏิบัติ และไม่ได้รับความเป็นธรรม ทั้งในเชิงสังคม การทำงาน รวมถึงกฎหมายที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่พวกเราควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน แต่คนเพศหลากหลายก็ไม่ได้รับเทียบเท่ากับเพศชายและหญิง พวกเราไม่ได้ออกมาเรียกร้องสิทธิเหนือกว่ามนุษย์คนอื่น พวกเราแค่ออกมาเรียกร้องในสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่พวกเราควรจะได้รับอยู่แล้วในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้นจงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับพวกเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ยังไงเนี่ย ไหนมึงบอกมึงนัดกับแพรไว้ไง แล้วทำไมสุดท้ายมาลงเอยที่กูได้เนี่ย แพรติดธุระด่วนว่ะ มึงก็เลยไม่ได้ขอเขาเป็นแฟนสักทีสินะ จะบอกเลิกเขานะสิ อ้าว มึงไม่ได้วางแผนไว้แบบนี้หรอ น้องแม็ก เดี๋ยวขึ้นพูดคิวต่อไปแล้วนะครับ เตรียมตัวได้เลยครับผม ได้ครับ แม็ก แล้วถ้าสมมติว่า สิ่งที่มึงต่อสู้เพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงอะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายขนาดนั้นนะ
มึงยังสู้อยู่ปะก็แล้วระหว่างสู้กับไม่สู้อ่ะ อันไหนมันจะเสียมากกว่ากันวะ มันไม่มีอะไรง่ายหรอกเว้ย แต่ก็แล้วไงวะ สู้ต่อ ก็ดีกว่ายอมแพ้ปะกูขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ย ที่ทำให้กูตัดสินใจว่ากูควรอยู่สู้ต่อที่นี่อ่ะ ไม่ใช่หนีไปที่อื่น ถึงคิวแล้วนะครับ เชิญครับผม โอเคครับ จริงๆประเทศนี้มันก็จะพอมีความหวังอยู่นะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ได้ ก็คือความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีต่อร่างกายของเรา ต่อจิตวิญญาณของเรา หรือแม้แต่ความรักต่อใครสักคน แต่บางครั้งครับ ความรักของเราถูกตัดสินว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด จนทำให้เรากลัวที่จะรัก หรือแม้แต่ไม่กล้าที่จะรัก แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ ความรักมันก็คือความรัก ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็มีสิทธิ์ที่จะหล่อเลี้ยงให้มันเติบโตขึ้นได้ต่อไป ความรักไม่มีถูกหรือว่าผิดครับ มึงทำอะไรอยู่ ทำไม และไม่มีใครมีสิทธิ์มาตัด ก็อยากรู้ ถ้าว่างจะได้ชวนมาหายแม็ก มึงไม่ได้อยู่กับแพรหรอ แพรติดธุระ ตกลงมึงอยู่ไหน กูกำลังไปสนามบิน จะหนีไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เหรอ เฮ้ย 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 หรือเพราะเราเอาไดอารี่ให้ปีแสงอ่าน ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นงั้นเหรอ ปีแสงมาตัดสินใจไปอยู่ต่างประเทศ แถมยังไปเร็วขึ้นด้วยงั้นเหรอ พี่แสง เราไปกันเถอะเลขาแม่รออยู่ที่สนามบินแล้ว โอ้ยแล้วแมทมันมาหมดจังหวะเฮงซวยด้วย ไหนวะ ติดสิวะ ติดยังอ่ะ ฮัลโหล ว่าไง ฮัลโหลปีแสง กูไม่ให้มึงไปนะ มึงว่าไงนะ มึงแม่ง ตอนที่คุยกันครั้งล่าสุดอ่ะ กูยังคุยกับมึงไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวกวิอะไรของมึงเนี่ย ที่กูเอาไดอารี่ให้มึงอ่าน เพราะกูอยากให้รู้ว่ากูไม่ได้อยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนั้น และที่กูบอกกูอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอ่ะ กูไม่ได้หมายความว่าให้มึงออกไปจากชีวิตกูเว้ย เชี่ยกูเคยรู้แล้วว่าถ้ากูเสียมึงไปกูจะรู้สึกแย่ขนาดไหนอ่ะ แล้วกูจะอยากเสียมึงไปอีกครั้งทำไมวะ ที่กูนัดคุยกับแพรเพราะกูอยากเคลียร์กับแพรรู้เรื่องว่ากูคบกับเขาไม่ได้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่า พูดสิ เชี่ยมึงกลับมาก่อนได้ไหมวะเราคุยกันโหลพี่แสง มึงได้ยินกูไหมเนี่ย เป็นบ่อยอีกรอบ กวิฮัลโหล ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ดูอยู่ ขนาดรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไร ก็ยังแก้ไขอะไรไม่ทัน สุดท้าย ผมก็เสียเข้าไปอยู่ดี เขาไม่ไปแน่เลยเขามาหาที่บ้าน ปีแสง อุ๊ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ มึงเป็นไร ทำหน้าอย่างกับเห็นผีแล้วไอ้โทรศัพท์มึงนะ ถ้าแบตมันจะเสื่อมขนาดเนี้ย มึงซื้อเครื่องใหม่เหอะถึงตังค์กูก่อนก็ได้ แม่งโคตรน่าหงุดหงิดเลย โทรไปแล้วก็ดับ กี่รอบแล้ว นี่มึงไม่ได้บินไปต่างประเทศแล้วเหรอ บินอะไร กูไปส่งแม่กูเฉย มึงเนี่ยว่าเอ้ย มึงจะทำให้กูสติแตกทำไมวะ ฮะ เชี่ยมหยุดอะไรของมึงเนี่ย กูเนี่ยจะสติแตก ตัวนิดเดียวเลยอะ รู้มึงเป็นอะไร ก็กูคิดว่ามึงจะบินไปอยู่ต่างประเทศแล้วอ่ะ ฮะ อะไรทำให้มึงคิดว่ากูจะบินไปคืนนี้วะ เอาจริงๆที่คุยกันตอนกลางวันตอนแรกอะกูก็คิดนะ กูลังเลว่ากูจะทำตามแบบที่แม่กูบอกดีไหม แต่นั่นมันก็หลังเรียนจบไง ไม่รู้อ่ะเขากูกลัวมั้ง มึงกลัวอะไร ไม่รู้อ่ะ แล้วตอนคุยโทรศัพท์กันอะมึงคุยกันไม่รู้เรื่องเลย มีอะไรมึงก็พูดมาดิ กูจำไม่ได้แล้วอ่ะ มึงพูดว่ามึงคบกับแพรต่อไปไม่ได้แล้ว แล้วกูถามว่าทำไม มึงยังไม่ตอบ ถ้ามึงไม่พูดงั้นกูไปละ เพราะกูไม่ได้ชอบแพร กูชอบมึง มึง ตัว ว่า เล็ก ไง ตัว นะ ใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ ที่กูบอกว่ากูอยากแก้ไขเรื่องของเราให้มันถูกต้องอ่ะ กูหมายถึงมึงกับกูลองคบกันดูได้ไหม ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ ให้ทุกนาทีมีความหมายเธอได้ย้อนเวลากลับไป ชอบมุมกล้องแบบนี้มากเลยอ่ะ มันดูตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ มันน่ารักอ่ะ หมดใจให้เธอหันมามองกัน กับพาร์ทสุดท้าย โอ้ยเซ็ง รอทั้งอาทิต มึ ย์ งบอกว่า มึงอยากคบกับกูจริงๆเหรอ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูเริ่มรู้สึกกับมึงตอนไหน แต่พอกูรู้ตัวอีกที
มึงก็เหมือนเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของกูไปแล้วอะแล้วก็เป็นส่วนที่กูเสียมันไปไม่ได้อีกแล้วเหมือนกัน ตอนที่กูไม่มีมึงอยู่ข้างๆ กูรู้ตัวกูทันทีเลย ว่านั่นแหละ คือส่วนที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของกู แล้วกูยอม ให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ได้แล้ววะเพราะฉะนั้น กูจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง มึงลองคบกับกูดูได้ไหม ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสแบบนี้นะ ไม่ได้ ขอจีบก่อนเหรอ ถ้ามึงบอกว่าอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องงั้นมึงให้กูจีบมึงก่อนดิ แต่จะเป็นแฟนกันไม่ได้ต้องจีบก่อน กูยังไม่เคยจีบมึงเลยอะ มันจะข้ามขั้นไปได้ไงล่ะ โอ้ยมึงรู้ด้วยเรา เดี๋ยว ไปไหนอ่ะมาให้จีบก่อนเร็ว จีบไม่ยากด้วยอะ น่ากินว่ะ พอของกินพอแล้ว จีบคนอย่างมึงจะไปยากอะไร แค่พามากิน แหมเอาเป็นพูด ก่อนหน้านี้ยังทำหน้าเป็นหมาหงอยอยู่เลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าวะกูว่ากูจะเลิกดื่มแล้วอะ ทำไมอ่ะ พอมาคิดดูดีๆแล้วอะจริงๆเหล้ามันก็มีส่วนช่วยในชีวิตกูเหมือนกันนะ มันช่วยให้ชีวิตกูสนุกขึ้น แล้วก็ช่วยให้กูกล้าทำในสิ่งที่กูไม่เคยทำอะแต่ก็นั่นแหละ ปัญหาคือพอกูพึ่งมันมากเกินไปอะมันก็กลับมาทำร้ายตัวกูเองอะ ก็ดีแล้ว จัดไปดิ ทุกวันต่อจากนี้จะมีคุณคงสดใสกว่า ให้คุณช่วยอยู่นานๆจะได้ไหมขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พอ อร่อยมากเลย อยากให้รู้ว่าฉันรอแค่ เป็นการจีบที่เป๊ะแต่มือแรกอะเอาสิ ให้มันรู้ว่ารวยแค่ไหน ตัดอย่างนี้อีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้ว โอ้โห รอทักอาทิตย์บอกว่าจะหวาน วาสุเทพเกตเพชร ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry it is not possible เ
โอ้ย โอนมรถเป็นอะไรเหรอไม่แน่ใจครับกำลังโทรตามช่างอยู่ถ้าทางจะรีบนะ ให้ลุงช่วยดูให้ไหมเผื่อลุงซ่อมได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเองขอบคุณครับ เกือบแล้วแหละ เกือบรถพาย้อนอดีตแล้วแหละ นอนกอดทั้งวันเลยอ่ะ เดี๋ยววินี่เราพบกันแล้วนะ อะไรไหนบอกจะจีบกูก่อนไม่ใช่ไง วิ ว่าไง ขอจุ๊บหน่อยกูเชื่อว่าอนาคตจะดีที่สุดในแบบของมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะจับมือและผ่านมันไปด้วยกัน เธอนี่แบบว่านะ คุณวาสุเทพนะ เธอนี่นะ เธอให้ฉันรออาทิตย์หนึ่งนะ ให้ฉันรู้สึกว่าโอ้ยอาทิตย์นี้ต้องหวานหยาดเยิ้มต้องแบบมีความจุกๆให้รอไปอีกอาทิตย์หนึ่งให้รอไปถึงอาทิตย์หน้ากว่าจะมาเธอมันไม่ได้มี12 EP ไม่ใช่หรอมันมีน้อยกว่านั้นไม่ใช่หรอเธอปล่อยมาช้ามากนะความหวานของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโมเมนต์ของ2ตัวละครจะอยู่ด้วยกันนี่น้อยมากๆเฮ้ยอันนี้คือการระบายนะครับผมความอึดอัดความรู้สึกแบบมันอึดอัดใจมันอยากจะเห็นมันอยากจะดูมันอยากจะเจอไม่มีสักทีปล่อยออกมาให้หายหยาดแล้วก็จากไป EP ก่อนปล่อยจูบแล้วตัดจบ EP นี้ปล่อยกินโอมากาเสะแล้วตัดจบอ่ะโอเค EP นี้พูดเรื่องอะไรล่ะประเด็นของมันก็คือว่าคนอย่างกวีอะครับผมเขาได้มีโอกาสกลับไปเห็นหลายๆเหตุการณ์แล้วสุดท้ายตัวเขาก็รู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาคือใครนั่นคือปีแสงแล้วช่วงต้นของ EP ก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยการที่ปีแสงจากไปรอบเนี้ยมันจากไปไกลแสนไกลเลยเขาจะทำให้ตัวเองไปอยู่ไกลให้กวีรู้สึกรู้แค่ว่ามีเขาอยู่บนโลกเนี่ยที่ยังคอยมองเขาอยู่ยังคอยหลงรักเขาอยู่ยังรอคอยเขาอยู่แต่ณเวลาเนี่ยเขาไม่อยู่ด้วยแล้วเขาไปไกลแสนไกลแล้วเขายากที่จะกลับมาแล้วถามว่าถ้าเป็นหนังเรื่องปกติหรือถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้การที่กวีจะเจอปีแสงอีกได้ไหมก็เป็นไปได้แต่กวีก็ต้องทำหลายๆอย่างในช่วงจังหวะที่ตัวเองมีชื่อเสียงแล้วว่าตัวเองต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นใครตัวเองเป็นแบบไหนตัวเองชอบผู้ชายแล้วตัวเองก็ต้องบินไปหาปีแสงเพื่อจะไปขอปีแสงคืนดีตามภาพในโปสการ์ดที่เขาให้มาก็คงต้องเป็นฟีลแบบนั้นถูกปะอันนั้นคือหนังเรื่องอื่นๆหรือซีรีส์เรื่องอื่นที่เขาใช้วิธีการเล่าแบบนั้นแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ใช้วิธีการย้อนเวลากลับไปแก้ที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าปลายทางอ่ะจะต้องเสียทุกๆคนไปเสียเขาไปในเมื่อเราทั้งเสียแพรเสียพ่อเสียบทกวีสุดท้ายแล้วยังต้องเสียเขาไปคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือใครตัวเองอ่ะใช่พ่อใช่และบทกวีแล้วบทกวีคิดได้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมระหว่างปีแสงกับแพรคือเขาสุดท้ายว่าโชคชะตาของแพรยังไงมันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วอ่ะมันเปลี่ยนกี่รอบแพรก็ยังผิดไปจากโชคชะตาที่เขาตั้งใจไว้อยู่ดีแต่สิ่งที่เขารู้สึกตัวแล้วเขาขาดไม่ได้เลยในอนาคตนั่นคือวันที่เขารู้สึกตัวว่าคนที่เขากลับขาดไปแล้วเสียใจที่สุดแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคที่สุดกับการขาดไปนั่นคือการขาดปีแสงไปเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขายังไม่เคยทำเลยในอดีตนั่นคือการลองกลับมาคบกับปีแสงอีกครั้งหนึ่งเพราะการที่เขากลับไปครั้งเนี้ยเขาได้ช่วยชีวิตพ่อแล้วแต่พ่อยังตายอยู่พ่อยังเสียอยู่แสดงว่าให้กลับมารอบเนี่ยเขาก็จะช่วยอะไรพ่อไม่ได้แล้วถูกไหมงั้นสิ่งที่เขาเหลือที่อย่างเดียวที่เขายังไม่ลองทำเลยนั่นคือการทำให้ปีแสงเป็นเรื่องที่ถูกต้องคือการคบกับปีแสงดูนั่นคือสิ่งที่ทำได้มากที่สุดแล้วในตอนนี้จากการย้อนเวลากลับไปครั้งนี้ในสิ่งที่เขายังไม่เคยทำมาเลยและการอีกอย่างหนึ่งคือการไปบอกแพรว่าเขาไม่ได้ชอบแพรเพื่อให้แพรมีชีวิตของแพรแล้วก็อนาคตของแพรที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เขาบอกว่าไม่ชอบแพรนั่นคือสิ่งที่เขาจะทำได้ต่อจากนั้นอะไรเงี้ยเขาเลยเลือกที่จะย้อนเวลากลับมาแล้วบอกว่าไม่ชอบแพรแล้วเลือกที่จะบอกชอบปีแสงแทนอันนี้ก็สิ่งที่เขาตั้งใจไว้นะ
โดยการคิดง่ายๆว่าเอาไดอารี่ไปให้ปีแสงอ่านแล้วปีแสงคงจะเข้าใจและคิดได้และเก็ตว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาที่ผ่านมาทั้งหมดตลอด30 ปีเรื่องราวเป็นยังไงแล้วพอย้อนเวลากลับไปแก้รอบแรกแก้รอบ2ทุกอย่างแก้รอบ3มันเกิดอะไรขึ้นและทุกครั้งที่กลับไปแก้ความผูกพันที่มีกับปีแสงมันก็มากขึ้นจนสุดท้ายล่าสุดเขาค้นพบแล้วว่าเขาขาดปีแสงไปไม่ได้นั่นคือสิ่งที่อยากให้ปีแสงรับรู้และปีแสงเข้าใจว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาการเรียกปีแสงมานัดเจอมานัดคุยเพราะเขาอยากจะบอกปีแสงว่าเขารักปีแสงมากโมเมนต์ที่เราทำให้เราร้องไห้เลยนั่นคือจังหวะตอนที่ตัวของบทกวีกลับมาอีกครั้งหนึ่งในอดีตนะฮะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าเราว่าเขาเล่าเรื่องได้ดีนะเขาเล่าเรื่องของการที่ว่าวันนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่เหลือใครแล้วในอนาคตปีแสงได้จากเขาไปไกลแล้วและปีแสงไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาคิดผิดมากๆในอนาคตที่เขาไม่เหลือใครเลยแล้วเขาจะสำเร็จความสำเร็จในชีวิตของเขาจะมีไปเพื่ออะไรในเมื่อความสำเร็จของเขาไม่มีคนที่เขารักรอดูอยู่เหมือนที่เราเคยพูดไป EP ก่อนว่าเขาต้องการให้พ่อมีชีวิตอยู่เพื่อให้พ่อได้เห็นความสำเร็จของเขาแต่พ่อได้เป็นพลังงานหลักให้เขาแล้วในการที่ทำให้เขามี passion ในการทำให้เป็นตัวของเขาเองที่ดีขึ้นในวันนั้นแต่สุดท้ายแม้เขาจะดีขึ้นแล้วแต่คนที่อยู่รอบๆข้างเขาในวันที่เขาดีที่สุดแล้วก็ยังไม่เหลือใครอยู่ดีนอกจากแม็กซ์แต่คนที่เขารักเขาห่วงแหนเขาอยากให้อยู่ข้างๆเขากลับเป็นเขาที่ไล่ตะเพิดคนนั้นออกไปเองกลับเป็นเขาที่ไล่ปีแสงออกไปเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการที่สุดแล้วคือใครสักคนหนึ่งในวันที่เขาสำเร็จยังมีคนนั้นอยู่ข้างๆและคอยเป็นกำลังใจให้เขาเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจอย่างมากๆว่าพอจังหวะที่มันกลับมาสิ่งแรกที่เห็นคือปีแสงที่ยืนอยู่ข้างๆเขาแล้วก็เรียกเขาบทกวีอย่างเงี้ยแม้ตัวปีแสงจะเดินมาบอกว่าพ่อของบทกวีเสียแล้วนะแต่จังหวะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของพ่ออ่ะมันเรื่องของการที่เขาได้กลับมาเจอคนหนึ่งที่เขาเพิ่งเสียไปก่อนที่เขาจะย้อนเวลากลับมาเขารู้สึกว่าการจากไปมันจากไปไกลมากแล้วเพราะจังหวะนั้นคือจังหวะที่เขารู้ตัวแล้วว่าเขาไม่มีทางเอาปีแสงกลับมาได้อีกแล้วแล้วพอกดปุ่มย้อนเวลากลับมาทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยนี่แหละโอกาสอีกครั้งที่ฉันจะได้ใกล้คนที่ฉันรู้สึกดีด้วยใกล้คนที่ฉันรักด้วยมันจังหวะโมเมนต์ของการกอดนั้นมันแบบเราร้องไห้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือแบบมันมีเราได้ถึงความผิดพลาดต่างๆในชีวิตของเราความผิดพลาดของหลายๆคนในชีวิตเราความผิดพลาดที่เขาทำต่อเราแล้วเราทำต่อเขาทุกคนอยากมีโอกาสกลับไปแก้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันผิดพลาดมันจะมีประโยคบางประโยคที่บอกว่าถ้าให้คุณกลับไปแก้อะไรได้สักอย่างหนึ่งในชีวิตคุณจะกลับไปแก้อะไรไหมทุกคนจะชอบพูดว่าไม่อยากกลับไปแก้อะไรเลยในเมื่อทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราเป็นเราในวันนี้และเป็นเราที่ดีเสมอสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ประโยคนี้สำหรับทุกๆคนนะฮะเพราะเราว่ามันมีบางคนที่อยากจะกลับไปแก้อะไรสักอย่างนึงมีบางคนที่อยากจะกลับไปตัดสินใจลองใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าวันนั้นเปลี่ยนการตัดสินใจไปจะเป็นอย่างไรเราเชื่อว่ามีหลายๆคนที่เป็นแบบนั้นหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเราเนี่ยเคยพูดเราก็พูดกับตัวเองเหมือนกันว่าโอเคทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วมันทำให้เราเป็นเราในวันนี้และดีเสมอเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วแต่ถ้าเรามีเวทมนต์จริงๆในแบบนี้ให้เรากลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วเรารู้ด้วยซ้ำว่าเรามีเราเชื่อว่าทุกคนที่พูดว่าทุกอย่างที่ผ่านไปแล้วดีเสมอและจะไม่กลับไปแก้ไขอะไรแล้วแต่ถ้าคุณมีโอกาสกลับไปแก้สักอย่างหนึ่งเราเชื่อว่าทุกคนจะกลับไปแก้สิ่งนั้นเราเชื่อแบบนั้นนะเราเชื่อว่าทุกคนจะมีอะไรบางอย่างที่อยากจะลองกลับไปทำใหม่กลับไปเปลี่ยนรูปแบบกลับไปแก้ไขเพื่อจะดูว่าสิ่งนั้นจะเป็นยังไงเราเชื่อแม้กระทั่งว่าถึงให้ทุกวันนี้คุณมีชีวิตที่ดีที่สุดแล้วมันก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องในชีวิตที่คุณอยากจะลองกลับไปแก้มันดูแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะไปหรือไม่ไปเท่านั้นเองเพราะว่าคุณรู้สึกว่าถ้าไปแก้อาจจะให้อนาคตเปลี่ยนก็ได้แล้วคุณอาจจะมีความสุขเหมือนทุกวันนี้ก็ได้แต่เราก็เชื่อว่าในหลายคนที่ไม่ได้มีความสุขในทุกๆวันเนี่ยเขาก็อาจจะกลับไปแก้อะไรบางอย่างในชีวิตของเขาก็ได้กลับไปต้องตัดสินใจใหม่อีกครั้งถ้าคุณมีโอกาสให้ตัดสินใจมันเลยเป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกินใจเราตรงที่ว่ามันได้กลับมาแล้วมันได้กลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเรามันเป็นทั้งความสุขที่ดีใจไปกับตัวละครแล้วก็เป็นความอิจฉาตัวละครไปในตัวว่าเฮ้ยเราอยากมีโอกาสแบบนี้สักครั้งหนึ่งบ้างจังเลยเราดีใจที่เขาได้มีโอกาสแบบนั้นแล้วเขาได้กลับไปแก้อะไรบางอย่างโคตรดีใจเลยที่คุณได้มีโอกาสกลับไปบอกรักคนที่คุณรักอีกครั้งหนึ่งกับเรามันทำไม่ได้มันรู้สึกมันเลยเป็นน้ำตาออกมาในจังหวะนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าถามว่าเราอยากจะไปแก้โมเมนต์ไหนในชีวิตไหมมันมีหลายๆโมเมนต์เลยที่เราอยากแก้มันมีโมเมนต์ที่อาม่าเราเสียเราอยากจะกลับไปเจออาม่าในนาทีสุดท้ายก่อนที่เขามีสติอยู่ซึ่งวันนั้นเราไม่อยู่เราเลือกที่จะไม่ไปหาเขาเพราะเราคิดว่าพรุ่งนี้เราก็ได้เจอเขาแต่กลับเป็นว่าพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีคำว่าพรุ่งนี้สำหรับอาม่าอีกแล้ว
มันก็คือโมเมนต์ที่เราสึกว่าเราอยากจะกลับไปแก้มันอีกโมเมนต์นึงคือเราอยากจะกลับไปบอกคนคนหนึ่งว่าเรารักเขาในวันที่เรายังมีโอกาสได้บอกเขาแต่พอวันนั้นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันที่เรารู้ว่าเราต่างรักกันวันที่เราบอกรักเขาไปมันเป็นวันที่เขาไม่พร้อมจะรักเราแล้วเป็นวันที่เขามีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วและถ้าเราบอกรักเขาในวันนั้นเขาก็พร้อมที่จะรักเราเหมือนกันและถ้าสมมติเราบอกรักไปแล้วเวลาเราได้คบกันเรื่องราวจะเป็นยังไงเราอยากจะกลับไปแก้อะไรบางอย่างในชีวิตอีกหลายๆอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าถ้าเรามีเวทมนต์แบบเนี้ยเราคงอยากจะกลับไปแก้หลายโมเมนต์ให้มันถูกต้องเนาะแต่สุดท้ายเราคงจะเลือกโมเมนต์ที่มันสำคัญกับเราจริงๆและสำคัญกับเรามากที่สุดแหละว่าเราอยากจะกลับไปแก้โมเมนต์ไหนแล้วพอคิดกลับไปฝั่งนึงคือเราก็เคยเจอประโยคแบบนี้เหมือนกันที่เคยเกิดขึ้นมากับชีวิตเราก็คือว่าคนรักเก่าเราเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับเราแต่เรารู้สึกว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเราผ่านจุดที่มันยากที่จะกลับไปคืนดีกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามันผ่านไปแล้วแล้วมีประโยชน์ที่เขาพูดกับเราคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาเลือกที่จะไม่ทำสิ่งนั้นเขาเลือกที่จะรู้สึกว่าเขารู้แล้วว่าเราสำคัญในวันที่เราจากเขาไปแล้วเขาอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างในจังหวะนั้นมันทำให้เรื่องเหตุการณ์ที่เราดูซีรีส์มันทำให้เรานึกย้อนถึงวันนั้นนึกย้อนถึงตัวนึกย้อนถึงเขาอะไรเงี้ยว่าถ้าเขามีโอกาสที่จะเป็นเหมือนบทกวีได้กลับไปแก้เขาก็จะกลับไปแก้ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำผิดต่อเราเขาไม่อยากทำสิ่งที่มันผิดพลาดไปจนสุดท้ายแล้วเดินออกมาจากชีวิตเขาแล้วมันกลับไปหาเขาไม่ได้อีกแล้วเราว่าทุกคนมันคงมีโมเมนต์ที่อยากจะแก้อะไรบางอย่างแหละแต่สุดท้ายพอมันผ่านออกไปแล้วมันเลื่อนไปแล้วมันก็คงแก้ไขไม่ได้แล้วเหมือนกับบทกวีกับปีแสงที่ถ้าบทกวีไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้เรื่องราวมันคงเป็นคู่ขนานและเดินแยกจากกันไปแล้วมันควรจะกลับมาแก้ณวันนั้นไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วบทกวีตอนที่กลับมาใช่ไหมมีโอกาสได้พูดกับปีแสงก็ยังไม่ได้พูดออกไปเต็มๆจนเกือบจะเข้าใจผิดคิดว่าปีแสงจะไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่เมืองนอกสุดท้ายตัวเองก็กลับมาเศร้าว่าตัวเองได้กลับมาแล้วแต่ยังแก้อะไรไม่ได้เลยแล้วพอจังหวะได้เจอปีแสงที่หน้าหอพักมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับแบบเรานึกถึงเลยว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้กลับมาพูดในสิ่งที่เราคือมันมีโอกาส2โอกาสเลยนะ1โอกาสได้กลับมาพูดอีกครั้ง2โอกาสที่ได้ไปเห็นอนาคตก่อนว่าถ้าเราเลือกผิดมันจะเป็นยังไงแล้ววันนี้เรากลับมันมีโอกาสที่เลือกถูกแล้วเพราะเราพูดไปแล้วว่าทุกๆครั้งที่เราเลือกไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในวันนี้ให้เลือกให้ดีที่สุดถูกไหมคะเพราะเราไม่รู้เลยว่าการที่เราเลือกต่อไปมันจะส่งผลกระทบต่อใครรอบๆตัวเราและส่งผลต่อเราด้วยในอนาคตและพอกลับมาเราไม่รู้แล้วว่าเวลาผ่านไปแล้วอยากจะกลับมาเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนจุดไหนที่เราควรจะแก้มันเพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนที่จะมีผลกระทบต่อจุดไหนเราไม่รู้ว่าการกระทำแบบนี้จะส่งผลต่ออนาคตในแบบไหนเราไม่มีทางเห็นอนาคตได้เลยเพราะเราอยากทำวันนั้นให้มันดีที่สุดแต่เราก็เชื่อว่ามีหลายๆคนที่มันทำไม่ดีที่สุดในวันนั้นแล้วอยากจะกลับไปแก้ไขซึ่งตัวบทกวีเองเนี่ยก็คือตัวละครตัวหนึ่งที่เขารู้สึกว่าการกลับมาในอดีตของเขาการที่เขาเห็นอนาคตก่อนมันคือพรอย่างหนึ่งนะที่เขาได้รับมาแล้วเขาได้โอกาสหลายครั้งมากๆแล้วเขาไม่ควรจะเลือกผิดอีกแล้วเพราะทุกคนบนโลกไม่มีโอกาส2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งเหมือนเขาเพราะฉะนั้นมันเป็นทัศนคติมันเป็นมุมมองที่มันเหมือน2โลกครับผมโลกหนึ่งคือโลกที่กำลังบอกว่าคุณมีโอกาสกลับไปแก้ไขกับอีกโลกหนึ่งคือชีวิตคนเรามันไม่มีโอกาสกลับไปแก้ไขได้จริงๆเรื่องนี้มันกำลังให้นัยยะ2ความหมายที่มันตีกันอยู่นะครับผมเรากำลังดูซีรีส์ที่เขาสามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในขณะเดียวกันมันก็สะอึกในตัวเราเหมือนกันว่าเฮ้ยพอเราคิดย้อนกลับไปมันมีหลายๆโมเมนต์ในชีวิตเลยนะที่เราอยากจะกลับไปแก้แต่เราแก้ไม่ได้และทุกวันเนี่ยเราก็เสียดายเวลานั้นผ่านไปแล้วเราก็ต้องทำใจเหมือนที่บทกวีทำใจว่าเราอาจจะเสียของปีแสงไปแล้วก็ได้เราต้องเดินหน้าต่อไปเราคงจะกลับมาแก้อะไรไม่ได้อีกแล้วเราคงจะเสียเขาไปแล้วในชีวิตแต่พอวันนึงการที่เขาคิดแบบนั้นไปแล้วอยู่ดีมันมีความหวังอยู่ตรงหน้ากลับมาแล้วมาเจอปีแสงอีกมันรู้สึกแบบเรารู้สึกแทนตัวละครว่าหูมันแบบเนี่ยคือสิ่งที่ฉันควรจะเลือกมาตลอดในชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำมาตลอดในชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะแก้ไขมาตลอดในชีวิตแต่แล้วฉันได้แก้มันแล้วฉันได้ทำมันลงไปแล้วอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าผมมันแบบเราก็ดีใจแทนตัวละครมากๆเนาะแล้วมันก็รู้สึกอิจฉาตัวละครมากๆด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าทำไมเราก็ฝันถึงโมเมนต์หรือโอกาสแบบนี้เหมือนกันแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงแล้วมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้หรือถ้ามันมีโอกาสคุณจะเลือกหรือเปล่าพอนี้ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณเลือกไปแล้วมันจะผิดหรือเปล่าเพราะคุณไม่เห็นอนาคตไงแต่บทกวีเขาเห็นอนาคตแล้วเขาคิดว่าการเลือกของเขาจะไม่ผิดแล้วเขาคิดว่าการเลือกของเขาคือการเลือกทำให้รู้แล้วว่าตัวเองจริงๆต้องการอะไรรู้เลยว่าตัวเองต้องการใครในชีวิตขาดเขาไปไม่ได้
มันมีประโยคนึงที่เขาพูดว่าขาดเขาไปไม่ได้เพราะเรารู้แล้วว่าเขาขาดเธอไปไม่ได้อะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราว่ามันเกิดกับใครหลายๆคนนะบนโลกหรือคนที่เรารู้จักหรือคนที่เป็นแฟนเก่าเราหรือเป็นเราก็แล้วแต่นะรู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์ความรู้สึกคือเหมือนกับแบบเวลาเราเลือกผิดแล้วเราปล่อยคนคนหนึ่งไปที่เขาดีกับเรามากๆเลยอะเขาทำดีกับเรามากๆเลยเขาไม่ผิดอะไรเลยแต่รู้สึกว่าวันนั้นอะเราไม่ชอบเขาเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่างในใจของเราอาจจะรักเขานะแต่มีกำแพงอะไรบางอย่างหรือวันนั้นเราตัดสินใจผิดหรือเราเลือกอะไรที่มันเป็นความพอใจของเราโดยลืมถึงความดีหรืออะไรบางอย่างในตัวเขาไปแล้วเราก็เลือกผิดไปแล้วอะแล้วพอเวลาผ่านไปอะเราก็นึกถึงหวนนึกถึงความดีที่แบบว่าโมเมนต์ต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นเวลาอยู่กับเขาแล้วมันเหมือนกับว่าคิดถึงโมเมนต์อย่างนั้นจังเลยคิดถึงความดีของเขาจังเลยแต่มันกลับไปหาโมเมนต์เหล่านั้นไม่ได้อีกแล้วมันเสียโมเมนต์นั้นไปแล้วมันหายไปจากชีวิตเราไปแล้วอะแล้วมันเหมือนกับภาพในความทรงจำมันก็จะมีสิ่งดีๆเหล่านั้นวนเวียนอยู่อะสำหรับเราสูมันก็เป็นความทรมานอย่างหนึ่งเวลาเรานึกถึงใครบางคนนะฮะเราคิดว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เกิดกับใครหลายๆคนแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกอะไรแบบนี้ไปได้แม้ทุกคนแม้เวลาผ่านไปทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่เราเชื่อว่าจะมีเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งอยู่ในความทรงจำลึกๆอยู่ดีหากมีอะไรไปกระตุ้นมันหากมีอะไรให้นึกถึงคุณก็จะนึกถึงเรื่องราวดีๆเหล่านั้นอยู่ดีในวันที่คุณเลือกผิดหรือคุณปล่อยสิ่งดีๆในชีวิตไปที่เราพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันเพิ่งเกิดกับตัวเราเลยเราเพิ่งถูกคนเราเพิ่งเสียคนคนหนึ่งไปเพราะคนหนึ่งตัดสินใจที่จะเลือกปล่อยมือเราไปเพราะเขาไม่กล้าก้าวข้ามผ่านกำแพงความเป็นตัวเขาออกมาเขารู้สึกว่าเมื่อกี้อินมากๆเพราะว่าเรื่องเนี้ยตอนที่มันมีพาร์ทนึงที่พูดถึงPride Month นะพูดถึงการเป็น LGBT ใช่ไหมมันมีวันของแม่ที่แม่รู้อยู่แล้วว่าลูกชายก็คือปีแสงเป็น LGBT เป็นเกย์แต่ลูกชายอยู่ประเทศไทยอ่ะมันอาจจะไม่ดีเท่ากับที่ลูกชายอยู่เมืองนอกที่เขาเปิดรับเรื่องนี้แล้วสามารถแต่งงานได้การที่ลูกเอาชีวิตมาผูกติดกับคนหนึ่งในประเทศไทยมันดีแล้วจริงหรอในประเทศที่กฎหมายยังไม่รองรับอะไรเลยแล้วเขาพูดเรื่องกฎหมายให้คิดในมุมของการที่ว่าเราเป็นฮิวแมนเราเป็นคนหนึ่งเรามีสิทธิเท่าเทียมกันและประโยคของแม็กซ์ก็ปิดด้วยรักก็คือรักอะครับผมความรักมันไม่มีนิยามของคำว่าเพศมากั้นอยู่แล้วคุณจะรู้สึกรักใครคนใดคนหนึ่งก็ได้แล้วทำให้ตัวของบทกวีคิดได้แล้วมันทำให้มันจี๊ดใจเรามากๆเลยว่าบางครั้งความรักมันเกิดจากการที่คนคนหนึ่งยังไม่ยอมรับในความเป็นตัวเขาเองเรารักกับคนคนหนึ่งเรารู้ว่าเขาเป็นเกย์เขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นเกย์แต่เขายังมีกำแพงสังคมบางอย่างที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาเป็นแล้วเขาจะถูกมองแบบนั้นถ้าเขาเป็นแล้วเขาจะถูกพ่อแม่ไม่ยอมรับถ้าเขาเป็นแล้วเขาตอบคำถามสังคมยังไงถ้าเขาเป็นแล้วจะถูกจ้องคนอื่นจ้องยังไงญาติจะมองเขายังไงเขามีกำแพงหลายอย่างหลายๆชั้นที่ทำให้เขาไม่กล้าก้าวข้ามผ่านมันออกมาและสุดท้ายมันทำให้ตัวเขาเลือกที่จะไม่เดินไปต่อในความรักครั้งนี้แล้วเราก็เสียเขาไปแล้วเราก็ต้องเดินผ่านไปเพื่อจะหาคนที่มันเหมาะกับเราและเขาพร้อมที่จะอยู่กับเราแล้วสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าการที่เขาตัดเราออกไปไม่ใช่เพราะไม่รักเราแต่เพราะเขาไม่กล้าก้าวข้ามผ่านปัญหาและกำแพงของเขาออกมาแล้วเราก็นึกถึงแทนเขาว่าเขาคงทรมานเนาะและมีประโยชน์นี้เขารู้สึกว่าเขาเสียใจจริงๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าพอไม่มีเราอยู่ในชีวิตแล้วอะมันก็ไม่มีความสุขเลยมันมีหลายอย่างที่ทำให้เราเวลาเขาเจอเขาประสบพบเจอเขานึกถึงเราเขานึกถึงว่าคำพูดดีๆนึกถึงโมเมนต์ดีๆนึกถึงสิ่งที่เรามอบให้เขาแล้ววันนี้เขาไม่มีอีกแล้วอะแต่กำแพงของเขาก็ยังสูงมากจนเขาไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านมันได้อยู่ดีอะแล้วพอเขามาพูดกับเราอะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่พร้อมจะก้าวข้ามกำแพงไปหาเขาเหมือนกันนะเราอาจจะพร้อมรอเขานะในวันที่เขายังไม่พร้อมแต่การรอของเราเป็นการรอที่เราไม่ได้รอเขาคนเดียวนะมันเป็นการรอที่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเหมือนกันแต่พอเราคิดแทนเขาอะใจก็สงสารเขานะแต่อีกใจหนึ่งก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปอะพอเราพูดแบบนี้มันทำให้เรานึกถึงตัวของบทกวีกับปีแสงมากเลยว่าปีแสงรักของบทกวีมากปีแสงยอมรับตัวเองไปแล้วว่าตัวเองเป็นเกย์ในขณะที่บทกวีไม่ยอมรับตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่าปีแสงเลือกที่จะรอบทกวีเพื่อที่จะวันหนึ่งคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจความรู้สึกของปีแสงแล้วก็ยอมข้ามกำแพงออกมาแล้วก็รักกับเขาแต่วันนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลยแม้ในไดอารี่ที่ตัวของบทกวีให้มันก็เสียใจในปีแสงมันก็เสียใจอยู่ลึกเนาะแล้วมันก็รักคนนี้ไปแล้วคนเดียวแล้วมันก็จมปลักอยู่คนเนี้ยแล้วมันก็ปล่อยเขาไปมันก็ปล่อยใจเขาไปไม่ได้เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือเราในอดีตเราในตอนจังหวะช่วงแรกๆที่เราถอยออกมาแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราจะไม่เป็นแบบปีแสงหรอกเราจะไม่รอคนหนึ่งนานขนาดนี้ปัญหาของใคร
คนนั้นต้องแก้เอง เรารอเขาได้แต่เราก็ต้องไม่ปิดกั้นตัวเองเหมือนกันสิ่งที่ปีแสงทำคือเขาปิดกั้นตัวเองนะเขารักคนคนหนึ่งแล้วเขาก็ปิดกั้นตัวเองไปเลยแล้วล็อกปิดตายไปเลยไม่หาโอกาสให้ใครไม่หาโอกาสตัวเองทั้งที่ตัวเขาบุคลิกดีมากหน้าตาดีมากเขาจะมีเกย์อีกกี่คนให้หาเหมือนที่แม่เขาบอกก็ได้ในชีวิตแต่เขาเลือกที่จะรักคนคนนี้ไปแล้วแล้วก็ชอบคนนี้ไปแล้วแล้วก็รอคนคนนี้ด้วยแบบมีความหวังบางครั้งความรักมันก็เล่นตลกอะครับและคนบางคนก็รอใครบางคนในแบบเนี้ยมันก็มีสำหรับเรารู้สึกว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกถ้าคุณอดทนเก่งพอถ้าคุณเชื่อมากพอถ้าคุณมีความหวังมากพอแต่สุดท้ายเห็นไหมเขาก็เจ็บอยู่ดีเขาก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศอยู่ดีแล้วกลายว่าคนที่รู้สึกผิดที่สุดกลายเป็นบทกวีนะที่ทำคนหนึ่งที่เขารักมากเจ็บสุดๆขนาดนี้เขาเลยแล้วเขาได้ในความเป็นจริงมันคงไม่มีโอกาสมาได้แก้ไขหรอกแต่อันนี้เขาได้มีโอกาสกลับมาแก้ไขและไม่โอกาสแก้ไขที่มันทำให้เขาได้ก้าวข้ามกำแพงตัวเองออกมาว่าเขายอมรับแล้วว่าตัวเองจะเป็นใครด้วยโมเมนต์ที่มันเกิดจากแม็กซ์เองหรือที่เขาไปนั่งฟังคนอื่นพูดเองว่าจริงๆแล้วความรักมันคืออะไรจริงๆแล้วความเป็นตัวตนหรือความเป็นเกย์มันคืออะไรแล้วเขาได้ยอมรับมันแล้วเขายอมรับตัวตนมันแล้วต่างคนต่างยอมรับปีแสงยอมรับตัวเองก่อนตามมาด้วยบทกวีสุดท้าย2คนก็เลือกที่จะรักกันอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันก็เป็นโมเมนต์ที่เราสูมันทัชกับเรามากๆอีกอย่างนึงที่ทัชกับเรามากๆเลยคือเรื่องของการที่ว่าช่วงวัยของเขาคือช่วงวัยมหาลัยเราเชื่อนะว่าคนทุกคนไม่ได้เกิดมาวันนาบีเลยว่าฉันจะเป็นอะไรฉันรู้ตัวฉันทันทีว่าฉันชอบผู้ชายมันไม่ได้ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้นเราคือหนึ่งในนั้นเราก็ไม่รู้ตัวตอนที่เราอยู่มหาลัยเหมือนกันแล้วไม่ใช่มันอย่างปีแสงรู้ตัวเขาเป็นรักแรกเป็นความรู้สึกรักครั้งแรกกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็กลับไปดูว่าตัวเองทำไมรักคนนี้เหลือเกินแล้วก็พบว่ามันก็เกิดจากมันไม่รู้หรอกคำตอบคืออะไรแต่มันได้เผลอรักคนคนหนึ่งไปแล้วมันก็กลับแล้วมันไม่ถ้าเป็นอดีตของซีรีส์วายมันจะเป็นโมเมนต์ของการที่ว่าตัวละครจะบอกว่าฉันรักผู้ชายคนนี้คนเดียวฉันจะไม่รักผู้ชายคนอื่นอีกแล้วเพราะฉันรู้สึกดีกับเธอคนเดียวแต่ของปีแสงไม่ใช่พอปีแสงรู้ตัวเองว่าตัวเองรักบทกวีปีแสงก็ define ตัวเองทันทีว่าตัวเองคือเกย์แหละเพราะฉะนั้นตัวเองจริงๆเป็นเกย์ก็สามารถที่จะคบคนอื่นต่อได้เนาะสามารถที่จะมีความรักรูปแบบอื่นได้สามารถจะมีความรักกับเพื่อนคนอื่นได้เขาแค่เป็นโมเมนต์ของความรักที่เขาเลือกที่จะรอนั่นเองไม่ใช่รักคนคนนี้คนเดียวจะต้องเป็นผู้ชายคนเดียวเท่านั้นแล้วต้องกลับไปรักผู้หญิงไม่ใช่เพราะเขา define ชัดแล้วว่าเขารู้สึกดีกับเพศเดียวกันมันต่างกันนะซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้มันพัชกับเรามากๆเพราะรู้สึกว่าจังหวะที่เราค้นพบตัวเราเองเราเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาแล้วจังหวะมหาลัยเราก็ไปเผลอชอบผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกันที่เราใช้ชีวิตด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันเรียนด้วยกันรู้สึกดีด้วยกันแล้วเขาก็ชอบเราด้วยนะแต่ต่างคนต่างไม่มีโอกาสได้บอกชอบกันสุดท้ายมันก็หลุดลอยไปแหละแต่มันก็ทำให้เรารู้ตัวเองขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเราก็รู้สึกดีกับคนคนนี้แล้วเราก็คิดเกินเลยไปถึงขั้นว่าเรารู้สึกดีถึงขั้นแบบไหนถึงขั้นเป็นแฟนเลยได้ไหมถึงขั้นเป็นมีอะไรกับผู้ชายได้ไหมมันคิดเยอะไปหมดเลยนะช่วงวัยรุ่นแล้วช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตมันไม่มีเนาะมันไม่มีใครมานั่งเสิร์ชหาได้แค่แบบโหเน็ตติดต่อโทรศัพท์ตื่นหายเลยมันไม่มีมือถือจะมาเสิร์ชอะไรระหว่างวัยในข้อมูลมันก็น้อยมากเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเองเป็นอะไรเราไม่รู้ว่าตัวเราเองคืออะไรคนอื่นภาพลักษณ์ที่เราเห็นในช่วงนั้นก็ต้องแบบเป็นตุ๊ดไปเลยเป็นกระเทยไปเลยเป็นสาวประเภท2ไปเลยมันไม่มีเกย์แบบที่เราเข้าใจมันไม่มีเกย์แบบที่ทุกวันนี้ที่คนเข้าใจว่าบางคนก็ใช้ชีวิตแบบผู้ชายปกติแต่แค่มีรสนิยมในการชอบผู้ชายด้วยกันมันไม่มีใครมาบอกเราแบบเนี้ยมันเป็นจังหวะที่เรายากกับตัวเองมากๆที่เราไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองคืออะไรสิ่งที่เราเกิดขึ้นตอนนี้คืออะไรจนเราต้องผ่านมันมาด้วยตัวเราเองว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่ต้องสนใจหรอกมันคืออะไรแต่เรารู้แค่ว่าวันนี้เรามีความรักให้กับผู้ชายคนหนึ่งเรามีความรักให้กับคนคนหนึ่งที่เป็นเพศเดียวกันเรารู้สึกดีกับเขามากเหมือนที่เราเคยรักแฟนที่เป็นผู้หญิงมาแล้ววันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปแล้วแต่เราไม่เคย define ตัวเองนะว่าเราเป็นไบหรือเปล่าเราเป็นเกย์หรือเปล่าแต่สิ่งที่มันผ่านมาหลังจากวันนั้นเราก็มีแฟนเป็นผู้ชายเนาะอาจจะไม่เคยมีแฟนผู้หญิงอีกเลยแต่มันทำให้เราค้นพบว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ define ตัวเองเลยว่าเราชอบอะไรหรือเป็นอะไรไม่เคย define ตัวเองว่าเป็นเกย์ด้วยซ้ำแต่เรา define ตัวเองว่าเรารู้สึกรักใครก็รักคนนั้นแหละเรารู้สึกชอบใครก็ชอบคนนั้นแหละแล้วรู้สึกแค่ว่าตอนนี้รสนิยมของเราคืออาจจะมองแต่ผู้ชายอาจจะมองชอบผู้ชายมองเพศเดียวกันมองว่าได้เป็นเกย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าในเมื่อรสนิยมตอนนี้เป็นแบบนี้ปัจจุบันตอนนี้เราชอบแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมองแต่คนแบบนี้เราก็เลือกที่จะรักคนแบบนี้ถูกไหมเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตเราจะกลับไปรักผู้หญิงอีกหรือเปล่าเราไม่เคย define มันเลยแต่เราแค่รู้สึกว่า define ของเราคือ love is love รักก็คือรักเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเรารักใครความรักมันคือการที่เราจะดูแลเขาอยากจะปกป้องเขาอยากอยู่ข้างๆเขาอยากจะได้จีบเขา
ความรู้สึกคือมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราเลยไม่สนใจเลยว่าเป็นอะไรเราสนใจมากกว่าว่าคนตรงหน้าคือใครแล้วรู้สึกดีกับเขาหรือเปล่าแต่ถ้าเราคนตรงหน้าเราคือเพศเดียวกันคนตรงหน้าเราคือLG เป็นเกย์มันก็เราก็มีบทเรียนในชีวิตเหมือนกันว่าคนตรงหน้าก็ควรเป็นคนที่เขาชอบในไทป์แบบเราเหมือนกันเพราะว่าคนตรงหน้าไม่ได้คิดเหมือนเราเนาะงั้นเราการที่เราไปชอบผู้ชายแท้ๆเลยมันก็เฟลแน่นอนตั้งแต่ต้นความรักครั้งนี้จะเป็นความรักข้างเดียวทันทีมันประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคนที่เขาเป็นเกย์หรือเขาที่ชอบผู้ชายเหมือนกันเราถึงจะรักเขาได้มันก็คือการเรียนรู้สั่งสมมาแหละจนสุดท้ายพอมารักผู้ชายในแบบที่เป็นชอบผู้ชายเหมือนกันมันก็จะถูกคนอื่น define ไปเลยว่าเราก็คือเกย์แต่ถามว่าเรามายไหมว่าใครจะ define เราก็ไม่ได้สนใจเพราะเรารู้ตัวเองว่าจริงๆความรู้สึกของเราคือเกิดกับใครรู้สึกกับใครรู้สึกอย่างไรเรารู้สึกว่าโมเมนต์ตรงนี้มันทำให้ตัวของการเลือกของปีแสงและกวีมันทัชใจเรามากว่าบางครั้งโมเมนต์ของการรักใครสักคนหนึ่งปีแสงรู้ตัวเองตั้งแต่ต้นว่าเขาชอบอะไรเลือกใครแต่บทกวีเองกว่าจะรู้ตัวเนาะต้องผ่านไป30 ปีย้อนเวลากลับไปกลับมาถึงเข้าใจว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เป็นกรอบของเรามาตลอดว่าเราชอบผู้ชายไม่ได้เราต้องชอบผู้หญิงเราต้องมีครอบครัวเราต้องมีลูกสิ่งที่เรากรอบตัวเองเอาไว้ครอบตัวเองเอาไว้บางทีอาจจะเป็นมายาคติบางอย่างก็ได้ที่ทำให้เราไม่ปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วเรารักใครได้เรารู้สึกต่อใครได้เราเชื่อว่าก็มีหลายๆคนที่ติดบ่วงอะไรแบบนี้อยู่ที่เราเล่าไปว่าเราเพิ่งเสียใครคนหนึ่งมาแล้วว่าเขาก็ติดบ่วงแบบนั้นอยู่บ่วงที่เขาก้าวข้ามผ่านมาไม่ได้แล้วมันน่าเสียดายนะเพราะบางครั้งนึกถึงตัวบทกวีสิถ้าบทกวีก้าวข้ามผ่านไม่ได้แล้วเราเป็นคนดูเราจะโคตรเสียดายรู้สึกว่าเขาได้เสียคนดีๆคนนึงไปแล้วคนดีๆคนนั้นก็จะไม่กลับมาหาเขาอีกแล้วคนดีๆคนนั้นก็เลือกที่จะหายเข้าไปจากชีวิตโดยที่ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยเขาได้ติดตามเราอยากจะทำแบบนั้นหรอเราอยากจะเลือกทางที่เรายอมเสียคนดีๆที่เขาดีกับเราขนาดนี้หรอเพราะแค่เรารู้สึกว่าเรามีกรอบของชีวิตและกรอบนั้นเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่ากรอบนั้นมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่ความลึกๆของเราข้างในจริงๆที่มันชัดกว่านั้นแล้วมันถูกต้องกว่านั้นคือการที่เรารู้ว่าเรารักเขาเราเลือกที่จะเอากรอบมาครอบเราหรออันนี้คือการตั้งคำถามนะครับผมความรู้สึกคือบางครั้งเรารู้สึกว่าใครก็ตามอาจจะติดกรอบมากจนเกินไปจนลืมไปว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรเพราะสุดท้ายพอเราอยู่ในกรอบไปเยอะๆเยอะๆครับกรอบมันจะฆ่าเราเองแล้วพอถึงวันที่เรารู้สึกมันเสียมันไกลเกินไปที่จะกลับมาแก้ไขได้เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราดันสร้างกรอบเหล่านั้นไว้ทำไมแล้วทำไมเราถึงไม่ทำจำใจตัวเองตั้งแต่ต้นทำไมเราถึงไม่ทำตามสิ่งที่เรารู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกความเป็นตัวเองตั้งแต่ต้นเพราะถ้าทำแบบนั้นตั้งแต่ต้นเราคงมีความสุขกว่านี้ตั้งแต่ต้นไปแล้วดีกว่ามาเลือกในวันที่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วเราไม่มีความสุขโอเคก็ประมาณนี้ครับกับ EP นี้นะครับผมก็โมเมนต์หวานมาน้อยโมเมนต์ดราม่าจริงมาเยอะก็เลยพูดดราม่าซะเลยนะครับผมรู้สึกว่าที่เราอินกับมันก็แบบนี้แหละอาจจะพูดเป็นเรื่องที่พูดเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะใกล้เคียงใกล้ชิดกับใครหลายๆคนได้และทุกคนก็น่าสัมผัสถึงมันได้ในเรื่องที่เรากำลังเล่าอยู่นะครับผมทีนี้เนี่ยต้องรอดูต่อไปแล้วแหละว่าพอจีบกันแล้วเป็นยังไงต่อความหวานเป็นยังไงต่อมุมเรื่องที่อยากชมคือกระแสของน้องๆเรารู้สึกว่ามันเบลนด์เข้ากันได้ดีมากๆนะทั้งตัวกวินแล้วก็คิสนะเวลาอยู่ด้วยกันแล้วชอบมุมกล้องของการที่เป็นตัวเล็กตัวใหญ่คือเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นมุมกล้องนี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่เราไม่ได้เห็นมาหลายนานแบบ EP 8 EP 8มันไม่ค่อยเห็นแบบชัดๆแต่มุมนี้คือมุมโรแมนติกและมันชัดๆคือน้องคริสก็เล่นเป็นตัวเล็กตัวน้อยมากเล่นเป็นเต่ามากเล่นเป็นคนน่ารักมากตัวมีมากขณะที่กวินก็เล่นเป็นคนที่คูลๆเท่ๆและตัวสูงแต่มีความเขินอายและมีความน่ารักอยู่ในตัวแล้วพอยืนอยู่ตรงข้ามกันมันเป็นตัวเล็กตัวใหญ่มันเป็นมุมกล้องที่เราชอบมากๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันน่ารักมันเหมือนกับแบบคนนึงตัวเล็กคนนึงตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกันดีนะครับผมซึ่งเราไม่เห็นฉากแบบนี้หรือมุมแบบนี้ตั้งแต่ EP ก่อนหน้านี้เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าทำอะไรให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆ2คนนี้มันดีนะมันน่ารักนะจริงๆถ้าทำโมเมนต์แบบเนี้ยหรืออะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกๆมันจะเหมือนกับแบบทำให้ดูมีเสน่ห์ขึ้นกว่านี้เยอะเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเอาจริงๆเป็นวายไหมวายแหละแต่มันเป็นวายที่ค่อนข้างจริงจังไปนิดนึงเป็นวายที่โรแมนติกพาร์ทมันมาเป็นแบบลุ่มลึกมันไม่ใช่เป็นโรแมนติกพาร์ทที่เหมือนกับหวานใสหวานหยดหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นฉะนั้นพอมันเป็นดราม่าไปนิดนึงเนี่ยคนที่เขาไม่ค่อยชอบดราม่าตึงๆหรือคนที่เขาชอบแบบ
ไม่ได้ชอบดราม่าจริงจังเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยชอบเสพอะไรแบบนี้ต้องพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะรู้สึกว่าบางทีบางคนชอบความย่อยง่ายบางคนคือการย้อนเวลามันก็ย่อยยากแล้วไงพอเป็นดราม่าอยู่มันก็ย่อยยากขึ้นไปอีกมันเป็นชีวิตคนมันก็ยิ่งดราม่าขึ้นไปอีกเนาะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายที่มันไม่ดูและสบายขนาดนั้นมันไม่ดูแล้วกลมขนาดนั้นมันยังมีความเป็นดราม่าค่อนข้างสูงอยู่มีความเป็นชีวิตจริงค่อนข้างสูงอยู่ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ซีรีส์วายเรื่องนี้ค่อนข้างจริงจังค่อนข้างเอาจริงเอาจังมันไม่ดูแบบผ่อนคลายหรือฟีลกู๊ดขนาดนั้นทั้งที่จริงแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าพอมันพอเวลาผลพาร์ทโรแมนติกอะที่มันควรทำงานด้วยความโรแมนติกแบบจริงจังๆอะความเป็นฟีลกู๊ดมันก็ค่อยๆกลับมาในจังหวะแบบนี้อะไรเงี้ยในจังหวะที่มันมีโรแมนติกพาร์ทเข้ามาซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้หลายๆ EP โรแมนติกพาร์ทมันน้อยด้วยและอย่างหนึ่งคือมันก็ไปโฟกัสกับตัวละครอื่นให้น้ำหนักกับตัวละครอื่นค่อนข้างเยอะคือเป็นซีรีส์ที่ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจริงจังเพราะกระจายบทดีมากบทน็อตบทแพรคือถูกกระจายไปดีมากๆทำให้บทของคู่หลักมันมีพื้นที่ในการเติมเต็มหรือในการเล่าถึงหรือในการพูดถึงความสัมพันธ์น้อยก็เลยหวังว่านี่คือสิ่งที่อยากจะพูด EP หน้าช่วยจัดให้เต็มๆหน่อยนะครับอย่ามาแบบครึ่งๆกลางๆอย่ามาแบบโปรยๆหยอกๆตัดตัวอย่างหลอกๆแล้วก็มาตอนที่จบของ EP แล้วก็ตัดจบอย่านะครับคุณวาสุเทพนะครับเพราะว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่อาทิตย์หน้าเตรียมเชื้อเพลิงแล้วนะครับเพราะว่า EP 10 คงจะไม่มีอะไรให้รุนแล้วเตรียมเผาแล้วนะคะขู่เอาไว้ก่อนโอเคครับก็ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์ก็จะกด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย